วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูหมู3ชั้นผัดน้ำพริกนรกค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะใครที่ชื่นชอบการรับประทานหมู3ชั้นเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยขอบอกกันเลยค่ะว่าห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างส่วนผสมเมนูหมู3ชั้นผัดน้ำพริกนรกหมู3ชั้นน้ำพริกนรกและเกลือค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูหมู3ชั้นผัดน้ำพริกนรกกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวหญิงจะนำตัวเกลือนะคะมาคลุกกับตัวหมู3ชั้นของเราก่อนนะคะคลุกให้ทั่วเลยนะคะระหว่างนี้นะคะหญิงก็จะตั้งน้ำมันรอไว้ให้ร้อนนะคะเมื่อเราคลุกจนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วเราก็นำหมู3ชั้นนะคะนำลงไปทอดเลยอันนี้นะคะก็จะทอดให้หมู3ชั้นของเรานะคะมีลักษณะเหลืองนะคะทอดไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟกลางนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะแล้วตอนนี้นะคะตัวหมู3ชั้นของเรานะคะก็กรอบเหลืองสุกได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะนำขึ้นเลยนะคะเมื่อกี้อิงลืมบอกไปค่ะว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าอิงเอาหมู3ชั้นของเราเนี่ยไปคลุกกับเกลือทำไมก็คือว่าอิงเอาไปคลุกกับเกลือเนี่ยเพื่อที่ว่ามันจะได้เพิ่มรสชาติให้กับตัวหมู3ชั้นแล้วก็จะได้ลดการที่น้ำมันกระเด็นด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆคนกังวลว่าทอดหมู3ชั้นแบบนี้น้ำมันจะกระเด็นไหมเพราะว่าในตัวหมูเนี่ยมันจะมีน้ำค่อนข้างเยอะเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยเวลาหั่นหมูนะคะที่จะมาทอดแบบนี้นะก็ควรที่จะหั่นให้มีชิ้นใหญ่นิดนึงเพราะว่าเวลาทอดแล้วเนี่ยมันจะเหลือชิ้นเล็กมากนะคะเพราะว่าน้ำมันออกเยอะอิงก็จะเอาขึ้นให้หมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะนำไปผัดกับตัวน้ำพริกนรกกันค่ะหลังจากที่เราทอดหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะอิงก็ไม่ได้ล้างกระทะนะคะก็คือเทน้ำมันออกเฉยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำมาผัดกับตัวน้ำพริกนรกนะคะก็ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะนำตัวหมู3ชั้นที่เราเอาขึ้นเมื่อกี้ใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นนะคะก็นำตัวน้ำพริกนรกนะคะของเราใส่ลงไปเลยค่ะลองใส่ดูก่อนว่าใครชอบเผ็ดประมาณไหนนะคะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยแล้วก็คั่วไปเลยค่ะให้เข้ากันถ้ายังคิดว่าแบบอยากจะเผ็ดอีกนะคะก็ใส่ให้หมดเลยเมื่อผัดเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูหมู3ชั้นผัดน้ำพริกนรกค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบทานอาหารรสจัดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะสามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ